กรณ์500ซีรีส์ถึงเหมาะกับโฮมสตูดิโอที่ต้องการใช้ outboard gear อย่างแรกก็เรามาคุยกันก่อนครับว่าตัว500ซีรีส์มันคืออะไรอุปกรณ์500ซีรีส์นะครับถูกพัฒนามาโดยบริษัท API ซึ่งฝั่ง recording หลายๆคนคงรู้จักบริษัท API แล้วเรียกว่าจะมีตัว preamp compressor EQ ต่างๆที่มีชื่อเสียงรวมไปถึงคอนโซลของเขาด้วยซึ่งตัว500ซีรีส์นะครับเมื่อก่อนก็คือเหมือนเป็นโมดูลที่เสียบอยู่ในคอนโซลนี่แหละแต่หลังจากนั้นก็มีอีกหลายๆค่ายที่ adopt เอาเทคโนโลยีนี้เอาไปทำเป็น product อื่นๆมากมายวันนี้เราเอา Cranborn Audio ตัวนี้มาให้ทุกคนรู้จักครับ Cranborn Audio ก็เป็นค่ายบริษัทที่ทำอุปกรณ์เกี่ยวกับบันทึกเสียงนี่แหละเรียกว่ามี Product ออกมาประมาณนึงแล้วเป็นบริษัทใหม่ซึ่ง Product หลายตัวของเขาเนี่ยก็ได้รางวัลในการดีไซน์วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับตัว Cranborn Audio 500 R8 ตัวนี้ครับทำไมถึงต้องใช้ Analog Hardware ครับเรียกว่าการปรับของเขาเนี่ยมันทำให้เราได้ซาวด์ที่ใช่ในระยะเวลาที่สั้นกว่าด้วยว่ามันเป็น Analog มัน React กลับมาreal time เลยแต่คุณไปปรับในปลั๊กอินหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมี latency ประมาณหนึ่งกว่าคุณจะได้ผลลัพธ์นั้นการที่คุณจะหา sweet spot ที่ใช่มันอาจจะช้าลงการที่เราได้ใช้ analog ก็ทำงานได้เร็วขึ้นรวมไปถึงมันก็จะมี harmonic ให้ color ในแบบ analog ที่ทุกคนทวินหาและการทำงานบน analog เนี่ยครับมันก็ไม่ต้องพึ่ง CPU บนคอมพิวเตอร์แต่ทำให้คอมของเราไม่ต้องทำงานหนักและอีกอย่างหนึ่งครับการที่คุณจบ processing dynamic range ให้เสร็จก่อนที่จะผ่าน converter นั้นทำให้คุณไม่สูญเสีย dynamic range ในการเล่นไปหรือในการ playback หรือในการ tracking ซึ่งหลายๆตัวในปัจจุบันเนี่ยเรียกว่ามันมาอยู่ในแพลตฟอร์มประมาณนี้ขนาดประมาณ 3U ซึ่งมันประหยัดพื้นที่มากรวมไปถึงกล่องแชสซีต่างๆที่สมัยนี้ทำมันก็ช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องสายการต่อสายลุงลังอะไรก็น้อยลงรวมไปถึงเรายังสามารถคัสตอมเปลี่ยนตัวโมดูลต่างๆเป็นตามการใช้งานของเราเรียกว่าเหมาะกับโฮมสตูดิโอสุดๆครับตัว500R8 ตัวนี้ก็จะทำให้สตูดิโอคนทำงานแบบไฮบริดได้ง่ายมากขึ้นใครที่อยากจะใช้อุปกรณ์ที่เป็นเหมือนAnalog Gearก็สามารถเอามาใช้งานร่วมกันได้อย่างเรียกว่า seamless ไร้รอยต่อเลยตัว508ตัวนี้เป็น audio interface ที่มี in out มากถึง28 in 30 out ซึ่งการใช้งานเราจะเห็นตรงนี้มี8แต่ด้านหลังมี input ที่เป็นดิจิตอลฝั่ง ADAT อีกถึง2ชุดการใช้งานก็สามารถใช้งานได้หลากหลายเลยครับนอกจากที่เราเห็นไปแล้วครับว่าด้านหน้าเรามีตัวโมดูล500ซีรีส์ให้ถึง8ช่องมันยังสามารถเป็น summing mixer ด้วยซึ่งว่าด้านล่างเราจะสามารถปรับวอลลุ่มความดังของแต่ละช่องได้รวมไปถึงเรายังสามารถแพนซ้ายขวาได้ที่ช่อง Summing Mixer ด้านหน้าครับมันจะมีตัว Switch Toggle ที่เราสามารถปรับเลือก Input ให้กับแต่ละโมดูลได้ปรับมาตรงกลางครับสามารถเลือกเป็น Analog In ซึ่งเป็นช่องเสียบ XLR ด้านหลังก็สามารถเสียบสายไมค์ปกติใช้งานได้เลยและอันถัดไปครับเป็น USB ตัวนี้ก็คือเราสามารถ Playback ออกจากจอมาวนเข้าตัวโมดูลต่างๆที่เราอยากใช้งานได้นอกจากตัว Toggle Switch ที่เลือก Input แล้วครับก็ยังมีตัว Chain ครับซึ่งเราสามารถเชน input ในแต่ละช่องเนี่ยวิ่งหากันโดยไม่เป็นต้องเสียบสายก็ได้ซึ่งเรียกว่าเป็นฟีเจอร์ที่ประหยัดคอร์สได้พอสมควรเลยนอกจากจะมีฟังก์ชัน Summing Mixer แล้วก็ยังจะมีฟังก์ชันมอนิเตอร์มาให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการสวิตช์มอนิเตอร์ AB ปรับโมโนกดมิวต์การดิมลำโพงรวมไปถึงไมค์ Talkback ก็มีช่อง Talkback มาให้มีช่องมอนิเตอร์ Output ที่เราสามารถปรับเลือกสิ่งที่ต้องการฟังได้ไม่ว่าจะเป็นฟังจาก Mix ฟังจาก Playback จาก DAW ปรับความดังได้รวมไปถึงฝั่งมอนิเตอร์ก็เช่นเดียวกันสามารถปรับได้ตัว output หูฟังก็มีมาให้2ช่องครับก็จะเป็น aux headphone แล้วก็เป็น monitor headphone ซึ่ง monitor headphone นี้ก็คือใช้วอลลุ่มรวมกับตัวลำโพงขาออกนะครับซึ่งด้านหลังครับก็จะมีช่อง in และ out ของแต่ละโมดูลซึ่งเป็น in แล้วก็ direct out เราสามารถ out แบบ analog ไปเสียบอุปกรณ์อื่นๆก็ได้รวมไปถึงก็จะมีช่อง cast ที่เป็น in out ซึ่งเป็นฟีเจอร์เฉพาะของทาง Cranborn Audio ซึ่งเราสามารถเอาไปเสียบกับอุปกรณ์อื่นๆของเขาได้ซึ่งจะมีตัวเสริมเดี๋ยวยังไงผมเล่าให้ฟังตอนท้ายอีกทีหนึ่งนอกจากนั้นก็จะมีช่อง ADAT 2 ชุดที่สามารถต่อ expand เจ้าตัว 500R8 ตัวนี้เพิ่มไปได้อีกมีช่อง word clock แล้วก็ยังมีช่อง MIDI ด้วยรวมไปถึงขา output ก็มีตัวขา output ที่เป็น XLR monitor out 1 ชุดเป็น TRS balance 1 ชุดและนอกจากนั้นครับก็ยังมีช่อง DAW in ซึ่งเราสามารถใช้คล้ายๆกับเป็น aux in นี่แหละครับ1 คู่รวมไปถึงก็มีช่อง aux out ให้กับเราด้วยเรียกว่า input output นี่ใช้งานได้หลากหลายและที่สำคัญครับตัวนี้ยังมีช่อง Mix Out ด้วยซึ่งเราสามารถใช้ Summing Mixer เนี่ยออกไปต่อกับอุปกรณ์อื่นๆก็ได้ถ้าเกิดเรายังไม่มีโมดูล500ซีรีส์ครับตัวช่องเปล่าๆนี้ก็ไม่ได้เสียเปล่าเราสามารถใช้เป็น Line In ได้มันจะมีสวิตช์ด้านในครับเราสามารถสับสวิตช์ขึ้นเพื่อใช้แบบ Bypass โมดูลส่วน Accessory ที่มีมาให้ในกล่องครับก็จะเป็นตัวหูแหลกซึ่งเป็นดีไซน์ที่เจ๋งมากนอกจากมันจะใช้เป็นหูแหลกแล้วมันยังสามารถเอามาต่อเป็นเหมือนที่หิ้วเป็นลันช์บ็อกซ์ยกไปทำงานข้างนอกก็สามารถใช้งานได้และนอกจากนั้นครับตัว Cast คือการต่อลิงก์ของอุปกรณ์ของ Cranborn Audio ซึ่ง Cranborn Audio เองก็มีตัว Accessory อย่างอื่นเช่นตัว Breakout Box ที่เราสามารถย้าย In Out ไปอยู่อีกห้องนึง
ด้วยการเสียบผ่านสาย LAN เพียงแค่เส้นเดียวและรวมไปถึงยังสามารถใช้สาย LAN เสียบกับ Pre-mic Rack ของเขาที่หากเราซื้อแยกไปครับก็สามารถเชื่อมต่อโดยการใช้สาย LAN เส้นเดียวAccessory อีกหนึ่งอย่างครับก็ฝาปิดเรียกว่าเป็นดีไซน์ที่สวยงามแล้วก็ช่วยกันฝุ่นเข้าไปในตัวบล็อกโมดูลของมันได้ด้วยถ้าไม่ได้ปิดจะทิ้งมันไว้โล่งๆก็อาจจะดูกระไรปิดไว้ก็ดูเท่ดีครับผมยกตัวอย่างการใช้งานเป็น3รูปแบบแล้วกันครับการใช้งานแบบ tracking ซึ่งอันนี้ผมก็มีโมดูลที่เสียบมาประมาณนึงแล้วนะนี่จะเป็นตัว free mic ของดูเผื่อนี้อันนี้เป็น compressor อันนี้ EQ อันนี้ผมใช้3ช่องนี้เป็นตัวอย่างในการทำให้ดูกันแล้วกันก็คือว่าเราสามารถ tracking ให้คนฟังมอนิเตอร์เนี่ยผ่านทั้งคอมเพรสเซอร์ผ่านทั้ง EQ ให้เขาฟังอาการระหว่างพูดเนี่ยก็สามารถทำแบบนั้นได้เลยแต่เราสามารถอัดแยกได้เราสามารถอัดตัวช่อง Pre-mic อย่างเดียวหรือว่าช่อง Pre-mic โดนคอมแล้วหรือว่าโดนทั้งคอมโดนทั้ง EQ สามารถอัดพร้อมกัน3แทร็กเข้าไปได้เลยและอย่างในคลิปนี้ครับผมก็อัดผ่านเจ้า Cranborn 500 R8 ตัวนี้เหมือนกันก็คืออัดผ่าน3โมดูลนี้เลยครับผมเรียกว่าเป็นการทำงานที่สะดวกมากทำให้เราสามารถบางที EQ หรือคอมอาจจะไม่ชอบเรามา post production ทำทีหลังได้และการฟังมอนิเตอร์ก็เรียกว่าเป็น analog 100% ครับเพราะอย่างที่ผมแจ้งไปตัวนี้มี summing mixer เราสามารถฟังจาก mixer เป็น analog 100% ได้ส่วนการใช้งาน mixing ครับเราสามารถส่ง audio จาก USB ครับก็คือจาก DAW ของเราเนี่ย play กลับมาเข้าโมดูลในแต่ละช่องได้ใช้เหมือนกับเป็น insert point ให้กับ outboard gear นี่แหละผ่าน EQ ผ่าน compressor ผ่าน Pre-mic อีกรอบนึงก็ได้ในแบบ analog เลยและในการ mixing ครับเราก็สามารถส่ง audio มาผ่านในแต่ละช่องเพื่อใช้มันเป็น summing mixer และเราอัด track ที่เป็น summing แล้วกลับเข้าไปอีกรอบก็ได้และสุดท้ายครับการใช้งานแบบ mastering เราก็สามารถส่ง audio เข้ามาที่ตัวแต่ละโมดูลเพื่อผ่าน EQ ผ่าน compressor ต่างๆใช้ในงาน mastering ได้เลยเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างการใช้งานกันเลยครับฉันนี้มันไม่ดีตรงไหนเธอจึงหายจากกันแป๊บหนึ่งที่เธอบอกกับฉันจนวันนั้นก็ยังไม่อ่านนานป่านนี้เธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่าเธอบอกต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำแล้วไม่เคยสมหวังหรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาวเลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมก็แค่ต้องการให้ใครมาขอช่วยดูแลความเหงาหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำคนโสดอยู่ใช่ไหมหรือเป็นเพราะเลขกรุ๊ปปีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่าขอแค่ให้ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่าขอถามได้ไหมเป็นอะไรเธอจะไม่ต้องการแล้วฉันก็ได้แต่หวังเธอจะคิดถึงฉันบ้างนานป่านนี้เธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่าเธอบอกบ้างแต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่าต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำแล้วไม่เคยสมหวังหรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาวเลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมก็แค่ต้องการให้ใครมาขอช่วยดูแลความเหงาหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำคนโสดอยู่ใช่ไหมหรือเป็นเพราะเลขกรุ๊ปปีหรือเปล่าต้อง
ไม่โสดอีกแล้วได้เปล่าไม่อยากได้รักก็ให้เข้าไปแต่สุดท้ายไม่เคยได้กลับมาจะเอาอะไรเธอก็ว่ามาบอกมานะที่เธอต้องการเธอชอบคนแบบไหนต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำแล้วไม่เคยสมหวังหรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาวเลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาหรือเป็นเพราะเรากันมาในเดือนประจำคนโสดอยู่ใช่ไหมหรือเป็นเพราะเลือกรูปปีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่าขอแค่ให้ฉันไม่คงมารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า เป็นยังไงกันบ้างครับ เรียกว่าตัว558นี้สามารถช่วยเซฟคอสให้กับคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าสายการซื้ออุปกรณ์มาต่อเพิ่มเติมก็น้อยลงไปจบอยู่ในบ็อกซ์ตัวเดียวแถมราคาตัวนี้ก็ไม่สูงมากเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้เรียกว่าคอนเวอร์เตอร์ตัว clocking เป็นระดับ High End Studio เลยทำงานง่ายผ่านการปรับหน้าเครื่องส่วนใน DAW ครับเราก็แค่เลือก In Out ให้ตรงก็สามารถใช้งานได้ง่ายดายสุดท้ายนี้ครับใครที่สนใจ Cranborn Audio ตัว 500R8 ตัวนี้ก็สามารถติดต่อที่ CT Music ได้เลยครับ ต้องมีอะไร